ต้มสูตรเด็ดนะแค่พอหยาบมาประมาณนี้พอแล้วจ้ะจบเลยคอหมูสุดท้ายเลยเรียบร้อยต้มข้างในน้ำจิ้มสุดๆตามมาด้วยก้อยกุ้งโอ้ยกุ้งเต้นครับมาเปล่าด้วยกินนอกบ้านวันนี้ไส้ก่อนจิ้มนะโอ้น้ำจิ้มสุดเด็ดนะครับข้าว